G-View Magnus ASRock WD JIB สวัสดีครับวันนี้อิงมารีวิวคีย์บอร์ดรุ่นใหม่ของแบรนด์ Corsair นะครับตัวนี้เพิ่งเปิดตัวไปในประเทศไทยเนาะเมื่อวันที่19 เมษายนที่ผ่านมานะครับกับ K68 RGB นะฮะดูหน้าตาภายนอกอาจจะคิดว่าโอเคมันก็ตามสไตล์ Corsair แพทเทิร์นมาแพทเทิร์นเดิมมี RGB ซึ่ง Corsair ก็เป็นคีย์บอร์ดที่เน้นฟีเจอร์แบบเต็มเอียดอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามีอะไรพิเศษนะครับตัวนี้เป็น Mechanical Keyboard Cherry MX แท้ๆไฟ RGB ครบเซตเหมือนเดิมทุกอย่างแต่ว่ามันสามารถกันน้ำได้ประมาณว่าเวลาคุณเล่นเกมอยู่หรือว่าปัดน้ำหกใส่อะไรอย่างนี้ไม่ต้องกลัวมันพังนะครับเพราะว่าตัวนี้มีมาตรฐานการกันน้ำมาด้วยนะฮะแต่ว่าจะกันน้ำได้ดีแค่ไหนแล้วก็ใช้งานจริงกันน้ำมันจะรอดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูวันนี้ฮะหน้าตาของคีย์บอร์ดเว็บแรกที่เห็นเลยนะครับก็จะเป็นมาตรฐานของคีย์บอร์ด Corsair มาในสไตล์นี้เกือบหมดเลยนะครับเพราะว่าเราเห็นความพรีเมียมของเขาแล้วนะครับตัวนี้จะเป็น full size คีย์บอร์ด104 ปุ่มไม่รวมพวก media key ตรงนี้นะฮะโดยที่ dimension เนี่ยความยาวของเขานะครับจะอยู่ที่455มิลลิเมตรด้านสูงด้านนี้จะอยู่ที่170มิลลิเมตรแล้วก็ความหนาตรงหนาสุดจะอยู่ที่40มิลลิเมตรนะครับสีหลักๆแล้วตัวปุ่มเนี่ยจะเป็น ABS สีดำเงาเลยนะครับส่วนตรงพลาสติกตัวแชสซีของเขาหรือบอดี้เนี่ยมันจะออกแนวสักๆหน่อยนะครับให้ความรู้สึกเหมือน Industrial Design เน้นเรื่องความทนทานใช้งานยาวๆนะครับเพราะว่า Corsair เขาผลิตคีย์บอร์ดระดับพรีเมียมอยู่แล้วนะครับเรื่องตัว Form Factor ของ Keycaps เองเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับว่าของ Corsair ปกติเขาจะไม่ใช่ Bottom Row แบบ Standard นะฮะก็คือพวกนี้เลยปุ่ม Control ปุ่ม Windows ปุ่ม Alternate นะครับปุ่ม Windows เนี่ยจะเล็กกว่าชาวบ้านเขานะครับในขณะที่ถ้าเป็น Standard ทุกปุ่มจะมีขนาดเท่าๆกันนะครับนั่นหมายความว่าคุณอาจจะหา Keycaps เปลี่ยนยากนิดหนึ่งนะครับแต่คงไม่ต้องซีเรียสเพราะว่า Keycaps ตัวนี้มีฟอนต์ภาษาไทยให้มาแบบแสงรอดอยู่แล้วด้วยดีไซน์ด้านบนก็จะมีโลโก้ Corsair ตรงกลางนี้เป็นโครเมียมนะครับสวยงามส่วนถัดมาตรงนี้อีกก็จะมีปุ่มตรงนี้จะเป็นเปิดปิดไฟหรือว่าปรับความสว่างนั่นเองนะฮะถัดมาอีกก็จะเป็นปุ่ม Windows Key Lock นะครับตรงนี้ค่อนข้างสำคัญสมมุติว่าเวลาคุณเล่นเกมอยู่ตรงนี้เลยปุ่ม Windows WSAD ชึบแล้วมือลั่นโดน Windows ทำยังไงนะฮะเด้งออกจากเกมนะครับแพ้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นล็อกไว้ปุ่ม Windows จะใช้งานไม่ได้นะครับถัดมาก็เป็นไฟสายต่างๆ Cap Lock นำ Lock Scroll Lock นะครับแล้วก็ปุ่ม Media Control ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น Play Pause Back Forward หรือว่า Volume Control ตรงนี้ฮะสำหรับตัวสายนะครับอันนี้จะไม่สามารถถอดได้นะครับและสายก็จะเป็นวัสดุแบบยางตัวนี้จะไม่ใช่สายถักนะฮะก็ถ้าที่ผมคิดนะเขาเป็นคีย์บอร์ดประเภทที่มันกันน้ำหกใส่อะไรด้วยนะครับถ้าให้สายถักมาซึ่งข้อดีของสายถักก็โอเคอาจจะทนทานกว่าแต่ว่ามันก็จะมีแบบสกปรกง่ายถ้ามันเปียกชื้นอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นสายยางนี้น่าเป็นคำตอบมากกว่านะครับส่วนหัว USB ของเขาอันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ Corsair เลยเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของคีย์บอร์ดแบรนด์ Corsair เนี่ยก็คือปุ่มของเขานะครับผมเรียกว่า floating key design หรือว่าปุ่มลอยนั่นเองนะครับข้อดีของเขาเลยก็คือทำให้แสงสี RGB หรือว่าแสง LED เขาเนี่ยมันส่องผ่านเห็นได้ชัดเจนนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการทำความสะอาดนะครับเราสามารถทำความสะอาดได้ง่ายไม่ต้องใช้ Keycap Spooler เลยนะครับอันนี้เอามือดึงแค่นี้ก็ออกแล้วถอด Keycaps ออกมานะครับเว็บแรกที่เห็นเลยนะฮะเมื่อกลับด้านดูอันนี้เราก็จะเห็นว่า Keycap เขาเนี่ยมันเป็นวัสดุ ABS มาตรฐานนะครับไม่ใช่ PVT นะซึ่งก็พวกคีย์บอร์ดที่มีแสงรอดส่วนใหญ่เป็น ABS อยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็มีการทำเลเซอร์ Etch หรือว่าการยิงเลเซอร์เพื่อให้เป็นรูปฟอนต์ต่างๆหรือว่าตัวหนังสือนั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้ข้อดีของเขาเลยก็คือแสงที่จะลอดผ่านมาได้ง่ายนะครับความทนทานแน่นอนว่ามันจะทนกับพวก Pad Printed แต่ว่าจะไม่ทนกับพวก Double Shot นะฮะสำหรับตัวฟอนต์นะครับก็จะเห็นว่าเขาสกรีนมาค่อนข้างคมหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไทยหรืออังกฤษก็จะมีแสงลอดผ่านทั้งหมดนะฟอนต์ก็เป็นสไตล์เกมมิ่งนั่นแหละครับส่วนทั้ง Space Bar นี่เอกลักษณ์ของแบรนด์ Corsair เลยนะครับก็คือจะมี texture คล้ายๆพวกอลูมิเนียมอะไรอย่างนี้จริงๆมันไม่ใช่เนาะก็เป็น texture เฉยๆอันนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับเวลาเราวางนิ้วมันจะไม่ค่อยลื่น
พวกปุ่มยาวๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Space Bar หรือว่า Shift อะไรต่างๆนะครับเวลาเราถอดออกมาเราจะเห็นว่า Stabilizer ของเขาเนี่ยมันเป็นของ Cherry มาตรฐานนะฮะไม่ใช่แบบลวดนะครับเพราะฉะนั้นคุณสามารถถอดคีย์แคปออกมาทำความสะอาดแล้วก็ใส่กลับเข้าไปได้ง่ายไม่ต้องมากลัวมันเล็งลวดหลุดอะไรอย่างนี้เลยสวิตช์ที่เขาให้มานะครับตัวนี้จะเป็น Cherry MX แท้ๆนะครับก็เป็นสวิตช์จากทางเยอรมันที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานนะครับตัวนี้ผมเรียกว่า RGB Red เพราะว่า housing เขาเป็น housing แบบใสเหมาะกับคีย์บอร์ด RGB ส่วน Red นี่ก็คือตัวสวิตช์ตรงนี้นะครับสเต็มของเขาเป็นสีแดงฟิลลิ่งตัวนี้ก็จะเป็นลีเนียร์นะครับหมายความว่าเขาเป็นจังหวะเดียวไม่มีแท็กทางเหมือนบราวน์หรือว่าไม่มีคลิกกี้เหมือนบลูนะครับน้ำหนักอยู่ราว45นะครับก็เรียกง่ายๆว่าเป็นสวิตช์ลีเนียร์ที่ค่อนข้างเบาไม่เหมือนแบล็กที่จะหนักกว่านี้อันนี้แล้วแต่คนชอบเนาะสำหรับลีเนียร์นี่ผมมองว่ามันเหมาะสำหรับคนที่ต้องการดับเบิลแท็บไวๆอ่ะแบบอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่มีจังหวะติดขัดนะครับก็ขึ้นอยู่กับรสนิยมและความถนัดของคุณแล้วกันนะฮะรอบๆตัวสวิตช์เนี่ยจะมีซิลิโคนมาเลยนะฮะอย่างที่เห็นก็คือมาทั้งดุ้นเลยนะครับตรงนี้เราไม่สามารถยกออกมาได้เพราะว่าเป็นแผ่นเดียวกันทั้งบอร์ดนะครับข้อดีเลยก็คือตรงนี้จะช่วยกันน้ำแต่ว่าก็จะมีข้อเสียเล็กน้อยเพราะว่าซิลิโคนมันต้องบังตรงบริเวณ housing LED ด้วยทำให้ความสว่างของแสงนั้นมันอาจจะดิมลงไปเล็กน้อยแต่ก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าตัวเพลทด้านล่างของเขาเนี่ยเป็นเพลทโลหะสีขาวทำให้แสงมันสะท้อนออกมาได้อย่างชัดเจนส่วนตัว stabilizer ก็มีกันน้ำมาด้วยเช่นกันครับถ้าคิดว่าไม่มีแผ่นรองข้อมือแล้วมันจะมือชันไปนะครับอันนี้เขาก็มี wrist rest หรือว่าแผ่นรองข้อมือให้มาแล้วด้วยเช่นกันวัสดุจะเป็นออกยางๆหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นหนึบแน่เห็นไหมฮะโยกทั้งโต๊ะเลยตรงนี้วิธีการติดตั้งก็แค่ดันมันเข้าไปแล้วก็ล็อกนะครับจะเห็นว่าทำให้เราใช้งานได้สบายขึ้นเยอะแต่ก็แล้วแต่คนชอบบางคนอาจจะไม่ชอบก็ได้อย่างที่เห็นด้านล่างนะครับรูพวกนี้ไม่ใช่รูระบายน้ำออกนะแต่ว่าจะเป็นรูน็อตนะครับตัวนี้มันจะไหลผ่านด้านบนเท่านั้นนะครับไม่ระบายออกด้านล่างนะฮะตรงนี้ก็จะมีขา flip out feet อยู่นะครับเป็นระดับเดียวเนาะก็คือของไม่ตั้งแล้วก็แบบตั้งขึ้นมาจะสูงขึ้นมานิดหนึ่งนะครับส่วนขารองยางตรงนี้เป็นวัสดุอย่างเหนียวเลยนะครับเพราะฉะนั้นหนึบติดโต๊ะแน่นอนปกติแล้วนะครับซอฟต์แวร์ของ Corsair ก็คือ CUE หรือว่า Corsair Utility Engine นะครับจะสามารถควบคุมเกมมิ่งเกียร์ของแบรนด์นี้ได้ทุกอย่างนะครับอันนี้ก็ detect มาแล้วนะ K68 RGB นะครับฟีเจอร์แรกที่เข้ามาก็จะเห็นฟีเจอร์การอัดมาโครนะครับเราสามารถ create profile ได้เลยกดตรงนี้ชึบเป็นมาโคร2ขึ้นมาเสร็จแล้วจะเห็นช่องตรงนี้นะครับแล้วก็กดrecord เลยซึ่งตรงนี้คุณจะสามารถพิมพ์อะไรก็ได้อันนี้อัดเป็นมาโครไปนะครับแล้วก็ stop record เท่านี้เองนะครับก็เซฟเป็นมาโคร2เสร็จแล้วก็มาเปลี่ยนชื่อ copy อะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ได้เลยสำหรับการทำมาโครฟีเจอร์แรกเลยนะครับเราสร้างโปรไฟล์ขึ้นมาด้วยการกดตัวบวกเสร็จแล้วก็จะเห็นมาโคร1ตรงนี้เปลี่ยนชื่อได้นะครับจะเห็นหน้าต่างตรงนี้โผล่ขึ้นมานะฮะเวลาอัดเราก็แค่กดปุ่มสีแดงตรงนี้ record มาโครเราจะกดอะไรก็กดเลยนะครับเวลาเท่าไหร่เขาบอกด้วยนะว่าเรากดแช่อยู่นานเท่าไหร่นะครับซึ่งเป็นประโยชน์มากสำหรับการเล่นเกมพอจบแล้วเรากด stop record เท่านั้นครับนี่ได้มาโครขึ้นมาอีก1อันแล้วง่ายๆไฟ RGB คีย์บอร์ดตัวนี้ปรับได้หลากหลายมากนะครับถ้าเราไม่อยากมองคีย์บอร์ดเราก็จะมีตัวบนหน้าจอให้ดูนะครับตรงนี้จะพรีวิวเหมือนกันเป๊ะๆเลยลองสังเกตในกล้องดูนะครับเอฟเฟกต์นี้เรียกว่า Spiral Rainbow นะครับเราสามารถปรับได้ด้วยนะฮะจะเอาช้าเอาเร็วนะครับก็กดมานี่ก็ช้าลงแล้วเห็นไหม Clockwise ตามนาฬิกาหรือว่าทวนเข็มนาฬิกานี่อย่างที่เห็นเลยนะครับถัดมาจะเป็น Rainbow Wave นะครับปรับเร็วขึ้นลงได้ซ้ายขวาก็ได้นี่ Visor ครับแนวนี้ Alternating ปรับได้หมดหรือจะ Random Color ก็ได้ Alternating ก็คือเราสามารถเลือกสีได้เองเลยว่าสี1คืออะไรสี1เขียวสี2น้ำเงินก็ว่ากันไปนะครับเอาให้มันเร็วขึ้นหน่อยนี่สวยไหมถัดมาอีกนะครับ Rain ครับฟีลลิ่งประมาณฝนตกนี่เลยเร็วๆหน่อยละกันอันนี้ปรับสีได้เหมือนกันเนาะตรง alternating แล้วก็สามารถสร้างโปรไฟล์เซฟของตัวเองไว้ได้ด้วยนะครับ color shift ครับเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆแต่ว่าเป็นสีเดียวกันทั้งหมดหรือว่าจะตั้งสีระหว่าง2สีก็ได้เหมือนกันครับ color pulse เหมือนกับพริบแล้วก็เปลี่ยนสีเนาะตั้งสีได้เหมือนกัน color waveมาแนวนี้เลยพอหมดก็จะเปลี่ยนอีก1สีเร็วขึ้น Type Lighting Keys นะครับอันนี้ก็ต้องดูนะกดเห็นไหมก็จะติดขึ้นมาตามที่ผมกดนะฮะนี่เลือกสีได้เช่นกันแล้วก็จะค่อยๆเฟดออกไป Type Lighting Ripple เดี๋ยวจะกระจายออกด้านข้างนะครับลองดูเห็นไหมฮะเป็น Random Color พอพิมพ์ไวๆจะดูอลังมากนี่เลย
นอกจากที่ให้ดูไปเมื่อกี้แล้วนะครับถ้าเรามีอุปกรณ์เกมมิ่งเกียร์ทางคอแซนอื่นนะครับเราสามารถทำ Lightning Link ก็เรียกง่ายๆนะครับเอฟเฟกต์จะขึ้นซิงก์กับอุปกรณ์ทุกอย่างเลยเป็นแพทเทิร์นที่สวยงามนั่นเองแต่ตรงนี้เรามีอยู่แค่คีย์บอร์ดอย่างเดียวก็เลยอาจจะไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่มาลองฟีเจอร์ N Key Rover และ Anti Ghosting บ้างนะครับอย่างแรกเลยสมมติเราเล่นเกม FPS นะฮะถ้าเป็นคีย์บอร์ดไม่เกมมิ่งจะไม่สามารถทำอย่างนี้ได้นะครับสมมติเดินหน้า W เลี้ยวขวา D แล้วหยิบของ Eถ้าเป็นปกติมันจะลองติดๆแล้วเพราะมันไปทับลายของกันและกันนะครับแต่ว่านี้ยังสามารถทำได้โดยที่มีปัญหานะครับนี่เมื่อกี้ผมพาไปโดนตัว S นิดนึงผ่านไปตรงนี้นะครับถัดมาลองซิว่ากดพร้อมกันได้กี่ปุ่มนะครับผมมีแค่10นิ้วหรือว่าจะได้มากกว่านั้นนิดหน่อยนะครับลองดูสามารถกดพร้อมกันได้หมดนะครับพยายามอีก2นิ้วแล้วกันตรงนี้ก็ยังได้นะครับลงมาก็ยังทำได้นะครับดูซิกดแล้วยกมีหลอนไหมไม่มีนะครับเห็นไหมฮะยกพร้อมกันทุกปุ่มนะครับถือว่าเป็นคีย์บอร์ดเกมมิ่งที่เสถียรจริงครับทดลองฟังเสียงการพิมพ์บ้างนะครับอันนี้ไมโครโฟนจะวางอยู่ตรงบริเวณนี้นะก็คือบริเวณสายของตัวคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับผมจะลองพิมพ์เบสิกเลยให้ฟังนะฮะCherrium X-Ray เนี่ยจะไม่มีเสียงจังหวะคลิกนะครับแต่ว่าเสียงที่คุณได้ยินตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักการกดของคุณถ้าคุณเป็นคนมือหนักอย่างที่ผมทำเมื่อกี้ก็จะได้ยินเสียงตัว Keycap bottoms out กับตัว Switch นะฮะหรือว่าถ้าคุณเป็นคนมือเบานะครับก็สามารถกดเบาๆได้เช่นกันจะเห็นว่าไม่มีเสียงเลยนะครับตรงนี้แต่ก็ต้องบอกข้อติกันนิดนึงนะฮะคีย์บอร์ดตัวนี้ตรงบริเวณมุมเนี่ยทั้ง4ด้านเลยมันจะค่อนข้างคมนะครับอย่างที่เห็นถ้ามือคุณไปโดนเนี่ยเข้าแรงๆนี่ผมว่าอาจจะมีได้เลือดอยู่ที่เขาว่ากันน้ำเนี่ยมันจะกันจริงไหมลองดูซิเล่นเกมอยู่ทำน้ำหกอันนี้ผมเต็มที่เลยนะฮะน้ำเปล่าน้ำดื่มธรรมดาแล้วนี่แหละเดี๋ยวมาดูกันว่ามันยังสามารถใช้งานได้อยู่ไหมผมจะลองกดตัวเลขนะครับเริ่มที่ 7 8 9 4 5 6 นะ7 8 9 4 5 6 1 2 3จะเห็นว่าตัวคีย์บอร์ดเนี่ยยังเปียกอยู่เลยนะครับลูกศรครับใช้ได้ครบปุ่มตรงนี้ก็ยังได้ครบนะครับสลัดน้ำออกสิเปียกจริงๆนะครับเห็นไหมก็ถือว่าเป็น Mechanical Keyboard ที่ตอบโจทย์ได้จริงนะครับเพราะปกติ Mechanical Keyboard เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่กลัวน้ำเหลือเกินนะครับแต่วันนี้เขามีการซีลแบบเหมือนเป็นยางซิลิโคนมาให้รอบๆตัว Switch Cherrium X ของเขานะครับได้มาตรฐาน IP32 ทีนี้คุณจะกินน้ำกินขนมทั้งฝุ่นทั้งน้ำอะไรหกใส่ก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะมันสามารถไหลผ่านไปได้เลยโดยที่ตัวคีย์บอร์ดนั้นไม่พังนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะ IP32 มันไม่ใช่ระดับเดียวกับ IP68 หรือ IP67 ที่ใช้ในมือถือนะครับพวกนั้นเอาไปเล่นใต้น้ำได้นะครับแต่ว่าคงไม่มีใครเอาคีย์บอร์ดไปเล่นใต้น้ำอยู่แล้วเนาะตัวนี้ก็มีการหลักๆเสริมฟีเจอร์กันน้ำเข้ามานะครับในขณะที่ฟีเจอร์อื่นๆอย่างเช่นพวก RGB ก็จัดได้เต็มผ่านโปรแกรม CUE เหมือนเดิมนะครับปรับแยกแต่ละปุ่มตั้งมาโครจัดอะไรได้เต็มเหมือนคีย์บอร์ด Corsair รุ่นอื่นๆเลยนะครับยังไงต้องขอบคุณทางบริษัท Corsair ประเทศไทยด้วยนะครับที่จะส่งคีย์บอร์ดรุ่นนี้มาให้อิงได้รีวิวยังไงวันนี้อิงและทีมงาน Ohawk Zone ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่ที่ Ohawk Zone สาระ IT อัปเดตที่นี่ทุกวันสวัสดีครับ